นะคะทุกคนจริงไม่ได้ทำคลิปแนวนี้นานมากวันนี้ก็เลยกลับมาพร้อมกับคลิป self care vlog กันนะคะคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวจริงจะมาแชร์หลายๆอย่างที่จริงทำในการดูแลตัวเองนะคะไม่ว่าจะเป็นผิวมือเล็บขนหรือว่าดูแลทั้งแบบสภาพจิตใจอะไรประมาณนี้นะคะหลังๆคนให้ความสำคัญเรื่อง self care กันเยอะมากนะคะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเพราะว่าอย่างจริงอย่างเงี้ยจริงเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีมากมาตั้งแต่เด็กนะคะแล้วก็ยังรู้สึกว่าการดูแลตัวเองมันเป็นสิ่งที่สนุกอยู่อย่างมือจริงอย่างเงี้ยจริงไม่เคยหักนิ้วเลยนะแล้วก็อย่างเล็บอย่างงี้จริงก็พยายามดูแลเล็บตัวเองตลอดอันนี้คือเล็บจริงไม่ใช่เล็บต่อนะคะแล้วเล็บก็แข็งแรงมากด้วยฉะนั้นเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยก็จะมาบอกความลับนางฟ้าเหรอบอกเทคนิคหลายๆอย่างที่จริงใช้จริงๆช่วงที่ผ่านมาจริงไม่สบายบ่อยมากวันก่อนจริงอัดคลิปนี้ไปพาร์ทนึงแล้วจริงก็แบบไข้ขึ้นก็เลยต้องค่อยๆทยอยอัดให้นะคะเซลฟ์แคร์อย่างแรกสุดที่จริงจะพูดนะคะมันเป็นสิ่งที่ทำให้จริงสามารถ start the day เริ่มต้นวันได้แบบมีความสุขก็คือการกินของที่อร่อยจริงเป็นประเภทที่ตื่นมาเราต้องกินข้าวเลยฉะนั้นมื้อแรกจะสำคัญที่สุดและจริงจะถือคติว่าคนเราควรได้กินอาหารอร่อยทุกวันนะคะบอกก่อนว่าจริงไม่ได้ไดเอทนะคะแต่ว่าตอนเช้าถ้ากินอะไรที่มันแบบมีประโยชน์ refreshing มีวิตามินใดๆคือมันจะทำให้ร่างกายสดชื่นฉะนั้นถ้าใครคิดเมนูไม่ออกขอแนะนำพวกแบบ granola โยเกิร์ตผลไม้ถ้าใครชอบของคาวอะไรอย่างเงี้ยอาจจะกินเป็นแบบแรปก็ได้นะคะจริงชอบกินสลัดแรปอร่อยมากเลยมาในส่วนของวิตามินแล้วก็อาหารเสริมนะคะที่จริงพยายามกินตลอดก็คือจะเป็นวิตามินซีนะคะวิตามินซีมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากคือมันไม่ได้ช่วยแค่แบบเรื่องผิวอะไรแต่ว่ามันคือภูมิคุ้มกันจริงเนี่ยร่างกายแย่ลงเพราะว่าจริงบินไปบินมาแต่ก่อนเวลาที่จริงบินอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ถึงกับป่วยอะไรมากมายแต่ว่าพอบินทีๆเนี่ยภายในเครื่องบินมันสกปรกมากยิ่งจริงพักผ่อนน้อยยิ่งจริงบินบ่อยอย่างเงี้ยร่างกายมันแย่ลงจริงปกติจริงแพ้แมวที่บ้านก็แพ้แค่แบบน้ำมูกไหลหรือจามบ้างใช่ไหมแต่ว่ารอบก่อนหน้านี้จริงแพ้จนแบบมันขึ้นตาแล้วตาบวมมากทั้งที่ไม่เคยเป็นมาก่อนมันเป็นเพราะว่าภูมิตกนะคะปกติเวลาที่เป็นหวัดเนี่ยไม่เกินสัปดาห์นึงก็หายแล้วแต่จริงเป็นแบบเกินสัปดาห์นึงก็เลยต้องนอนเยอะๆแล้วก็ทานวิตามินซีนะคะแล้วถ้าใครเป็นคนที่ใช้ร่างหนักแบบจริงก็จะแนะนำให้ทานเป็นพวกวิตามิน B นะคะวิตามิน B ที่จริงกินอันนี้มันก็เป็น B รวมแต่คือเวลาที่กินวิตามิน B เนี่ยต้องกินตอนเช้านะคะเพราะว่ามันจะทำให้ร่างกายค่อนข้างจะแอคทีฟแล้วก็บำรุงระบบประสาทอะไรประมาณนี้ก็ต้องกินวิตามิน B ก่อนทิ้งประมาณ2ชั่วโมงแล้วค่อยทานวิตามิน C นะคะคือจริงๆวิตามิน C สามารถทานตอนไหนก็ได้นะคะแต่ว่าวิตามิน B ก็คือทานตอนเช้าเป็นไว้อย่างน้อย2ชั่วโมงแล้วค่อยทานวิตามิน C แต่จริงๆอีกสิ่งหนึ่งที่จริงทานบ่อยมากช่วงที่ล้าจริงๆนะคะจะเป็นเบรอกก้าอันนั้นก็เป็นวิตามินรวมพอทานแล้วก็รู้สึกว่าร่างกายมันกระปี้กระเป๋ามากขึ้นมีแรงมากขึ้นแล้วก็สดชื่นมากขึ้นถ้าใครแฮงอะไรอย่างงี้ก็วันต่อมาลองทานเบรอกก้านะคะมันก็สามารถช่วยฟื้นฟูร่างกายได้อันนี้ก็คือการดูแลข้างในร่างกายแล้วเนาะถ้าดูแลภายนอกเนี่ยถ้าอยู่บ้านแล้วขี้เกียจทาครีมกันแดดตัวจริงก็จะใส่แขนยาวขายาวอยู่บ้านนะคะไม่ค่อยชอบโดนแดดแค่นั้นแหละไม่มีเหตุผลอะไรไปมากกว่านี้แต่ว่าวันนี้จริงก็คือยังไม่ได้ทาครีมกันแดดอะไรเพราะว่าเดี๋ยวจะมาพูดถึงเรื่องการแบบกำจัดขนบนร่างกายด้วยเขาบอกกันว่าคนที่มีขนก็ไม่ได้แปลว่าไม่สวยนะคะเพราะว่าจะเป็นคนที่เป็นมนุษย์มีขนแต่ว่าถ้ากำจัดขนออกไปคือผิวมันจะดูเกลี้ยงขึ้นอย่างจริงเวลาที่แบบต้องถ่ายงานใดๆต้องโชว์ผิวอะไรเงี้ยถ้าแบบว่าผิวมันดูเกลี้ยงเวลาถ่ายรูปมาใดๆมันก็ทำให้ผิวมันดูสวยด้วยแต่ว่าถ้าใครโอเคกับการมีขนบนร่างกายก็คือไม่แปลกเลยค่ะเพราะว่าจริงเกิดมาเป็นคนที่มีขนตามแขนตามขาตามตัวซึ่งเรื่องการกำจัดขนเนี่ยจริงลองมาทุกอย่างแล้วนะคะโกนแว็กซ์ใช้ครีมเลเซอร์แต่ละอย่างมันก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกันไปส่วนตัวที่จริงไม่ชอบที่สุดคือการแว็กซ์กับการใช้ครีมนะเพราะว่าถ้าใครเป็นคนที่มีขนแขนขนขาเยอะหรือว่าผมยาวเร็วแบบจริงอย่างเงี้ยพอแว็กไปมันก็เจ็บแล้วใช่ปะแล้วแป๊บๆขนก็ขึ้นมาอีกแล้วก็ต้องไปแว็กซ์แล้วก็เจ็บตัวใหม่เนาะส่วนครีมกำจัดขนเนี่ยคือมันก็มีหลายยี่ห้อหลายแบบมากๆแต่ว่าถ้าเจอครีมที่มันไม่อ่อนโยนแล้วใครเป็นคนที่ผิวเซนซิทีฟมันไม่ดีกับผิวมากเลยทุกคนจึงเคยใช้แล้วแบบเหมือนผิวมันบางลงอะไรเงี้ยผิวมันก็แสบง่ายขึ้นผิวมันก็แบบแพ้อะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นสารเคมีถ้าเป็นขนรักแร้อย่างงี้จึงก็จะไปเลเซอร์ที่คลินิกนะคะคือมันหายจริงทุกคนแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าเลเซอร์ครั้งเดียวหายนะมันก็ต้องไปหลายๆครั้งก็ต้องจองคิวใดๆหาเวลาไปคลินิกแล้วราคาก็ค่อนข้างจะสูงนะคะส่วนถ้าเป็นขนแขนขนขาจริงเนี่ยก่อนหน้านี้จริงโกนเอานะคะอันเนี้ยมันแล้วแต่ดวงนะทุกคนเพราะว่าจริงเป็นคนที่โกนแล้วขนมันไม่ได้เข้มขึ้นคือดูในกล้องมันอาจจะมองไม่ค่อยเห็นหรอกแต่ว่าข้อเสียคือมันจะขึ้นเป็นหย่อมบ้างนะคะแล้วก็อาจจะแบบเป็นตอๆนิดนึงแต่ว่าสำหรับจริงมันก็ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่อะไรแต่ว่าบางคนเนี่ย
โกนแล้วขนขึ้นมาใหม่คือเป็นตอเข้มสีดำวิธีแก้ก็น่าจะต้องเป็นการเลเซอร์นะคะอีกวิธีหนึ่งที่จริงใช้กับขนตามตัวแล้วมันเอฟเฟกตีฟมากๆเนี่ยคือการใช้เครื่องเลเซอร์ IPL นะคะมันเหมือนเป็นการยกคลินิกมาไว้ที่บ้านอะคือตอนนี้ในห้องจริงอะเป็นได้ทั้งซาลอนร้านแต่งหน้าคลินิกทำผิวคลินิกเลเซอร์ขนเวลาใช้เครื่อง IPL ยิงเนี่ยคือขนหายจริงนะคะแต่ว่าอาจจะต้องขยันยิงหน่อยพอเรามีเครื่องยิงขนไว้ที่บ้านเนี่ยจะยิงส่วนไหนก็ได้นะคะสมมุติว่าเรามีแพลนที่จะไปทะเลใส่บิกินี่อะไรอย่างนี้แต่ว่าไม่อยากจะไปเลเซอร์บิกินี่เพราะว่าเขินอะไรเงี้ยก็สามารถใช้เครื่องยิงเองที่บ้านได้อันนี้คือเครื่อง IPL ของจริงนะคะน้องแบบหน้าตาน่ารักมากเครื่อง IPL ในตลาดคือมีหลายยี่ห้อมากก่อนหน้านี้จริงมีอยู่ประมาณ2หรือ3เครื่องเนี่ยแหละเครื่องนึงก็คือเจ๊งไปแล้วอีกเครื่องนึงก็แบบเหมือนไม่ค่อยเสถียรอะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวจริงจะแนะนำอันที่จริงใช้นะคะอันนี้จะเป็นแบรนด์ You Like รุ่น Air 3 นะคะตัวนี้จริงเคยเห็นโซมีใช้นะคะแล้วก็แบรนด์นี้คือเขาจะมีหน้าร้านอยู่ที่จีนแล้วก็เกาหลีเครื่องเขาจะมาทั้งแบบว่าตัว IPL laser นี้มีหัวแปรงอะแดปเตอร์ที่โกนมีแว่นแล้วก็มีถุงด้วยจริงมีเครื่องอื่นอยู่ในห้องนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวจริงจะมาเปรียบเทียบให้ดูแต่ว่าสิ่งที่เขาต่างจาก IPL เครื่องอื่นๆคือตัวนี้เวลาที่ใช้เขาจะมีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Sapphire Ice Cooling นะคะเวลาที่เรายิงเลเซอร์ขนเนี่ยก็จะไม่เจ็บจะรู้สึกเย็นสบายผิวไม่แสบร้อนนะคะพูดตรงๆเวลายิงเลเซอร์ขนนะถ้าตรงไหนที่ขนเส้นหนาๆมันเจ็บทุกคนมันแบบแป๊บๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวนี้ก็คือโอเคแล้วก็ตัวนี้คือเขามีพลังงาน21จูลเราสามารถใช้กับทั้งขนบนหน้าหรือว่าขนตามร่างกายบริเวณบิกินี่อะไรอย่างงี้ก็ได้สามารถยิงได้แบบปลอดภัยนะคะไม่ต้องห่วงอันนี้เดี๋ยวจริงจะเปิดเครื่องให้ดูนะคะเขาจะมีเสียงนิดนึงแล้วอันนี้เขาจะมี3โหมดนะคะมีเป็นโหมดนุ่มนวลโหมดร่างกายแล้วก็โหมดทรงพลังที่จริงชอบอันนี้คือหัวเขาจะเป็นทรงแบนนะคะแล้วมีพื้นที่เว้นน้อยเปรียบเทียบให้ดูกับเครื่องยี่ห้ออื่นนะคะคือเขาจะมีแอเรียเยอะๆแบบนี้ฉะนั้นเวลายิงขนเนี่ยมันก็จะใช้เวลาเยอะกว่าแต่พอเครื่องของ U-Lite เขาเป็นทรงแบบนี้เราก็สามารถยิงขนได้เร็วขึ้นอันนี้เวลายิงเขาจะมีแสงนะคะแนะนำให้ใส่แว่นแต่ว่าถ้าใครขี้เกียจใส่แว่นจริงๆก็อย่ามองที่เครื่องโดยตรงก็พอถ้าใครขนยาวก็แนะนำให้โกนก่อนสัก2 วันนะคะแล้วค่อยยิงแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยเวลาเขาดีเทคเจอขนก็จะมีแสงขึ้นมาให้เรากดได้นะคะถ้าตรงไหนที่ไม่มีขนเนี่ยก็จะไม่มีแสงเราก็จะกดไม่ได้ช่วงเดือนแรกแนะนำให้ยิง3 ครั้งต่อสัปดาห์นะคะสัก4 สัปดาห์ก็จะเริ่มเห็นผลแล้วว่าขนหายผิวดูเกลี้ยงหลังจากนั้นถ้าต้องการทัชอัพสามารถยิง2 สัปดาห์ครั้งหรือว่าเดือนละครั้งก็ได้แต่อันนี้ก็แล้วแต่สภาพเส้นขนแต่ละคนนะคะคือถ้าใครเป็นมนุษย์ขนแบบจริงหรือว่าต้องการกำจัดขนเนี่ยเครื่อง IPL เป็นสิ่งที่ลงทุนและคุ้มค่ามากนะคะเพราะว่าเราสามารถใช้ได้ทุกส่วนราคามันเหมือนจะสูงแต่ว่าถ้าคำนวณดีๆแล้วเนี่ยเราลงทุนเครื่องเดียวแล้วเราสามารถยิงได้ทุกส่วนแล้วก็ยิงจนกว่าขนเราจะหายมันก็ถือว่าคุ้มกว่าการไปซื้อคอร์สหลายๆครั้งนะคะแล้วก็ตัวนี้ material เขาพรีเมียมกว่านะคะเครื่อง IPL ที่จริงมีอันเนี้ยน้องวัสดุแบบกองแกงมากแต่ตัวนี้ก็คือสัมผัสแล้วแบบรู้เลยว่าต่างกันมากก่อนหน้าจริงบอกว่าจริงเลเซอร์ขนรักแร้ที่คลินิกใช่ไหมแต่ว่าอยู่เกาหลีจริงไม่ได้ไปคลินิกที่เกาหลีเลยคือจริงก็ขี้เกียจไม่มีเวลาแล้วก็เขินเหมือนกันก็เลยแบบไปคลินิกแค่ตอนที่กลับไทยฉะนั้นบางช่วงที่จริงอยู่เกาหลีอย่างเงี้ยก็จะมีแบบขนน้องจุ๊บที่แบบขึ้นมาบางๆบ้างก็สามารถใช้เครื่อง IPL เก็บได้ฉะนั้นถ้าใครเป็นมนุษย์ที่เขินแบบจริงนะคะก็แนะนำให้ดูน้อง You Like Air 3 เลยอันนี้ก็คือเป็นการลงทุนที่ดีมากอันนี้เดี๋ยวจริงใส่พิกัดไว้ให้ใต้คลิปนะคะใครสนใจก็สามารถไปเช็คดูได้เลยจบพาร์ทดูแลขนแล้วเดี๋ยวจริงจะมาแนะนำการดูแลเล็บนะคะมีคนถามเยอะมากว่าจริงตะไบเล็บยังไงจริงอัดคลิปมาให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปตะไบเล็บกันทุกคนวันนี้จริงมาถ่ายงานนะคะแต่ว่าเล็บเนี่ยก็คือยาวแบบไม่ได้ทรงมากๆแล้วก็ที่บำรุงเล็บที่จริงทาไปก็คือลอกหมดแล้วนะคะฉะนั้นเดี๋ยวจริงจะโชว์เนลแคร์ให้ดูเพราะว่าคนรีเควสให้จริงสอนตะไบเล็บเยอะมากปกติจริงจะตะไบเป็นแบบเรียวๆนะคะทรงที่จริงตะไบก็คือเป็นทรงแอลมอนด์อันนี้คืออุปกรณ์ที่จริงใช้นะคะแต่ว่าจริงก็ซื้อทั้งหมดที่เกาหลีนี่แหละถ้าอันไหนมีขายในแอปต่างๆที่ไทยเดี๋ยวจริงจะแปะลิงก์ให้อย่างแรกเดี๋ยวจริงจะลบที่จริงทาไว้ก่อนนะคะอาจจะแบบว่ามองไม่เห็นเพราะว่ามันเป็นพวกแบบเคลือบใสๆอะไรอย่างนี้แต่ว่าเราก็ต้องคลีนเล็บก่อนอันนี้คือมันจะเป็น cuticle remover ก็คือเราจะเทไปตรงcuticle อย่างนี้นะคะเขาจะให้ทิ้งไว้ประมาณ15 วิแล้วก็ล้างออกเสร็จแล้วจริงจะใช้อันนี้ทุกคนคืออันเนี้ยจริงซื้อที่เกาหลีแต่จริงเห็นว่าแอปส้มมีฉะนั้นจริงจะแปะลิงก์ให้นะคะมันคืออุปกรณ์ดูแลเล็บซึ่งจริงชอบมากมันใช้ดีมากแล้วมันก็น่ารักมากแล้วมันก็ถูกมากจริงๆมันจะมีที่ตะไบเล็บนะคะจริงชอบที่ตะไบเล็บอันนี้มากแต่ว่าเมื่อวันก่อนจริงทำตกแล้วน้องเป็นแบบเหมือนแก้วอย่างนี้เหรอแล้วน้องแตกอะทุกคนจริงก็เลยซื้อที่ตะไบเล็บที่มันเป็นแก้วมาเหมือนกันเสร็จแล้วจริงจะใช้อุปกรณ์อันนี้นะคะในการดันหนังจริงๆก็ไม่มีปัญหาอะไรมากนะกับหนังตรงเนี้ยแต่ว่าเพื่อให้น้องดูคลีนขึ้นคือจริงเป็นคนเล็บเล็กนะคะเวลาที่ดันหนังอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เนลเบสหรือว่าตัวเล็บอันเนี้ยมีพื้นที่มากขึ้นเสร็จแล้วจะใช้กรรไกรตัดหนังนะคะ
ประมาณนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะตะไบเล็บกันตอนนี้เล็บมันอาจจะดูแห้งเพราะว่ายังไม่ได้ทาอะไรนะคะแต่ว่าเดี๋ยวจะตะไบเล็บกันเจนก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเจนตะไบเล็บถูกวิธีหรือเปล่าแต่ว่ามันก็ไม่มีอะไรมากนะโอเคเหลาให้มันโค้งๆนิ้วจริงเล็บจริงจะเหมาะกับเล็บทรงแอลมอนด์ที่สุดเพราะว่ามันยิ่งทำให้นิ้วดูเรียวนะคะแล้วจริงชอบไว้เล็บยาวด้วยอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนคือเล็บสีขาวจริงเยอะมากเพราะว่าจริงเป็นคนที่เล็บอันนี้เล็กมากจริงๆก็ขอความเห็นใจนะคะจริงก็เลยต้องไว้เล็บยาวประมาณนี้มันจะได้แต่งทรงสวยอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนอันนี้จริงจะบอกเคล็ดลับนางฟ้าอีกอย่างที่จริงใช้เวลาสระผมนะคะก็คือจริงไม่ใช้เล็บในการสระผมจริงไม่ใช้มือตัวเองจริงใช้แปรงคือก่อนหน้าจริงก็ใช้เล็บตัวเองนี่แหละแต่ด้วยความที่จริงชอบไว้เล็บยาวต่อให้เล็บแข็งแรงแค่ไหนเนี่ยถ้าบางทีมันแบบเจอสารเคมีนู่นนี่อะไรเงี้ยก็สามารถทำให้เล็บเปราะได้จริงเลยซื้อเป็นแปรงเป็นแบบหวีที่เอาไว้ใช้สระผมนะคะจริงๆอันนี้คือสามารถแบบนวดหัวอย่างนี้ก็ได้แต่ว่าเวลาที่ใช้แชมพูเนี่ยจริงก็จะใช้นี้เป็นตัวเกาๆแทนนะคะมันก็แล้วแต่ยี่ห้อด้วยมั้งแต่ว่าจริงอะซื้ออันนี้มาอันแรกแล้วจริงรู้สึกว่ามันโอเคมากมันสบายหัวมากก็เลยใช้อันนี้นะคะเล็บจริงก็เลยไม่มีปัญหาไม่แตกหักอะไรถ้าใครเป็นคนที่ทำเล็บต่อเล็บอะไรเงี้ยจริงก็แนะนำให้ใช้เป็นหวีนะคะในส่วนของสกินแคร์เนี่ยหลังๆจริงจะเอาสกินแคร์ที่เป็นเอเซนส์แล้วก็เซรั่มใส่ตู้เย็นนะคะพอแช่เย็นแล้วมาทาผิวเนี่ยมันสบายผิวมากแล้วก็ช่วยกระชับรูขุมขนได้ดีด้วยและเวลาทาสกินแคร์ก็อย่าลืมทาคอนะคะจริงทาไปถึงบ่าแล้วก็อกเลยและถ้าวันไหนขยันเนี่ยจริงก็จะใช้แกดเจ็ตที่ช่วยทำให้สกินแคร์ซึมเข้าผิวได้ดีขึ้นด้วยนะคะช่วงนี้จริงกลับมาอ่านหนังสือเยอะขึ้นนะคะไม่รู้ทำไมอยู่ๆก็แค่แบบรู้สึกว่าเราไม่ควรหาข้ออ้างในการไม่อ่านหนังสือก็เลยแบบซื้อหนังสือมาแล้วก็อ่านระหว่างบนรถอะไรอย่างนี้นะคะคือจริงก็อ่านหนังสือภาษาอังกฤษมาตลอดแทบไม่ได้อ่านหนังสือภาษาไทยเลยแต่ว่าพอดีก่อนหน้านี้มีรุ่นน้องที่รู้จักเขาแบบอัพสตอรี่แล้วก็รีวิวว่าหนังสือเล่มนู้นเล่มนี้ดีอะไรเงี้ยแล้วเป็นหนังสือภาษาไทยจริงก็เลยแบบถามว่าแบบมันแบบเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้น้องก็แบบแนะนำมานี่ก็เลยซื้ออ่านตามนะคะตอนกลับไทยไปล่าสุดจริงก็อ่านเล่มนี้ซึ่งอันนี้มามันก็โอเคก็อ่านเพลินๆด้วยความที่มันเป็นภาษาไทยมั้งก็เลยอ่านได้เร็วกว่าภาษาอังกฤษประมาณนึงนะคะอ่านแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรจากแมวประมาณนึงแต่ว่าล่าสุดตอนที่จริงกำลังจะบินกลับเกาหลีจริงซื้อหนังสืออันนี้ที่สนามบินเพราะว่าเห็นคนรีวิวไว้เยอะเหมือนกันว่าเล่มนี้แบบค่อนข้างจะดีนะคะจริงๆเป็นหนังสือภาษาอังกฤษเนี่ยแหละ How to Live Like Your Cat แต่ว่าพอมันแปลไทยก็จะเป็นเมื่อแมวที่บ้านคุณผันตัวมาเป็น Life Coach แล้วคือจริงอ่านเล่มนี้จริงคิดว่าจริงชอบเล่มนี้มากกว่าอีกเล่มนึงนะคะ No Judge แต่ว่าคอนเทนต์ในเนี้ยค่อนข้างจะมีข้อคิดที่เยอะกว่าคืออีกเล่มหนึ่งค่อนข้างจะบางกว่านะคะแต่เล่มเนี้ยมันก็เป็นเหมือนแบบแมวสอนเราใช้ชีวิตเหมือนแมวถ้าใครรู้สึกว่าตัวเองกำลัง lost ไม่มีความมั่นใจเสียความมั่นใจรู้สึกว่าอยากหาอะไรอ่านให้แบบได้กำลังใจในการใช้ชีวิตประมาณนึงจริงว่าอันนี้ก็ดีนะ life coach จริงๆในเล่มเนี้ยมันจะเป็นแบบมีเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับแมวใช่ไหมแต่ว่าในเรื่องราวแมวเนี่ยมันก็จะแบบกลั่นกรองเป็นข้อคิดต่างๆนะคะอ่านเพลินอ่านแป๊บเดียวแล้วก็ตกตะกอนความคิดอะไรหลายๆอย่างแนะนำส่วนเล่มนี้ก็เป็นอีกเล่มจากนักเขียนคนเดียวกับอีกเล่มที่จริงอ่านนะคะแต่ว่าอันเนี้ยก็คือพี่คนดูซื้อให้มานะคะจริงยังไม่ทันได้อ่านแต่ว่าคนอ่านเล่มนี้เยอะเหมือนกันเดี๋ยวจริงว่าจริงจะอ่านอันนี้จริงยังอ่านไม่จบนะคะแต่ว่าจริงแค่รู้สึกว่าใจความหลักๆมันมีไม่เยอะมากเหมือนแบบอ่านไปยาวเหยียดแล้วก็ใจความก็จะมีอยู่ประมาณนึงแต่เขาก็จะมีความขยายอะไรอย่างเงี้ยแต่หลักๆก็คือคนเราเนี่ยในไลฟ์ไทม์นึงในชีวิตนึงจะมีชีวิตอยู่แค่ประมาณ 4,000 วีคนะคะ 4,000 สัปดาห์บางทีเหมือนแบบเราพยายามใช้ชีวิตให้แบบเก็บเกี่ยวทุกอย่างได้ครบ work life balance ต้องมาทุกอย่างต้องเป๊ะต้องไปเข้าพิลาทิสต้องทำงานกี่ชั่วโมงโอ้โหเลิกงานแล้วก็ยังต้องแบบหากิจกรรมนู่นนี่อะไรทำอย่างเงี้ยแต่จริงๆเราก็ไม่สามารถทำได้
ทำทุกอย่างได้หมดขนาดนั้นเนาะเพราะว่าเราก็มี energy มีเวลาจำกัดซึ่งการที่เราไม่สามารถทำทุกอย่างได้ไม่สามารถบาลานซ์อะไรได้จริงๆเราอาจจะแค่ต้องยอมรับตรงนั้นจริงยังอ่านไม่จบแต่คืออ่านแล้วอ่ะมันค่อนข้างจะสะท้อนกับตัวเองเหมือนกันเพราะว่าจริงเป็นคนที่ยุ่งมากชีวิตคือทำแต่งานจริงๆแต่ว่าหลังๆเนี่ยจริงพยายามหาบาลานซ์ให้ชีวิตมากขึ้นด้วยการแบบโอเคอะไรที่ไหวก็คือไหวอะไรที่ไม่ไหวจริงๆเราก็จะพยายามไม่ฝืนเพราะว่ามันเอฟเฟกต์สุขภาพอะไรเงี้ยฉะนั้นจริงก็เลยพยายามอ่านเล่มนี้เพื่อปรับและเข้าใจระบบของชีวิตตัวเองจริงๆเซลฟ์แคร์จริงก็จะประมาณนี้นะแต่ว่าอย่างอันเนี้ยคือจริงยังไม่ได้ล้างเครื่องสำอางใช่ไหมก่อนนอนใดๆคือจริงก็ไม่พลาดการล้างหน้าอยู่แล้วจริงจะไม่นอนโดยที่มีเครื่องสำอางค้างไว้แล้วก็จะถอดคอนแทคด้วยสำหรับจริงเนี่ยก่อนนอนอาจจะไม่ต้องทำตัวสงบมากก็ได้เพราะว่าจริงค่อนข้างจะเคอติกก่อนนอนอาจจะแบบไถดูติ๊กต็อกอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ว่าจะเคอติกหรือว่าสงบจะต้องเข้านอนด้วยความรู้สึกดีๆนะคะถ้าวันไหนเครียดก็อาจจะจบวันด้วยการชมตัวเองว่าวันนี้เราเก่งมากแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาลองกันใหม่เดี๋ยวพรุ่งนี้มาสู้กันใหม่อะไรประมาณนี้ให้กำลังใจตัวเองแล้วก็อยากกินกาแฟหลัง3 โมงนะคะบางทีมันอาจจะเอฟเฟกต์กับการนอนได้โอเคเซลฟ์แคร์วอล์กจริงก็ประมาณนี้นะคะก็ถ้าใครรู้สึกว่าตัวเองขี้เกียจดูแลตัวเองดูคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นกำลังใจเป็นแรงใจในการลุกขึ้นมาทาครีมดูแลผิวเลเซอร์ขนอ่านหนังสือดูแลนิ้วดูแลเล็บใดๆนะคะยังไงถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์คุยกันนะคะแล้วไว้แล้วมาเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย Good night